สวัสดีครับพี่นานาทุกท่านนะครับวันนี้เรามาที่คลองบารกรรมครับจะเป็นคลองเส้นข้างหลังอบตบารกรรมครับเรามาถึงช่วงประมาณบ่าย3 โมงครับก็มาดูว่าจะมีตัวไหมเพราะว่าก็มีคนตกเยอะครับทางด้านนู้น2 ฝั่งเลยครับตลอดเส้นตกได้หมดเลยครับจอดรถตกได้ตลอดทางเลยหมายดีครับสภาพหมายดีครับก็มีที่ร่มๆนะครับจอดรถได้นั่งตกปลาได้ก็มาดูครับสักเวลาสัก3 ชั่วโมงครับประมาณ5-6 โมงเย็นน่าจะกลับครับช่วงเย็นๆดูว่าจะมีตัวหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ออกหมายไกลๆเท่าไหร่ครับก็เอาใกล้ๆก่อนครับรอรับชมผลงานครับผมโอเคค่ะตัวแรกครับตัวแรกอย่ามาใกล้มันจะสะบัดตัวแรกมาแล้วนะครับหมานๆเลยครับตัวแรกแล้วกินเหรอปลาอะไรขึ้นตรงนั้นอยู่ไหมคุณคันเมื่อกี้คันที่ได้เมื่อกี้เนี่ยหรอเปลี่ยนไปกินกันเปลี่ยนไปปุ๊บกินเลยเขียนปลาตะเพียนนะคะตัวที่2ครับเปลี่ยนต่อเหยื่อยังใช้ได้อยู่ระวังเบาๆเดี๋ยวเบ็ดเกี่ยวเปลี่ยนไปเลยครับต้องปั้นใหม่ใช้ได้ครับปลากินนะคะปลากินของคุณโจ้เขานะคะปลาอะไรอ่ะปลานิลนะคะนิลตัวมันก็อยู่ประมาณนี้ครับไม่ใหญ่แต่ก็อ้วนนะครับ4 นิ้วใช่ใส่กระชังเลยค่ะ
เธอปลาคันนี้ คันที่สองเนี่ยคันที่สองฝั่งนี้ เออ มันตอดหลายทีแล้วมันตึกตึกตึก นี่นะ ใช่ วัดเลย มีไหม ไม่มีเลยดิ เบาหวิว ตัวใหญ่ อยู่ไหม หนักนะ หนักเหรอ แต่ไม่รู้ว่าหมุนมาป่ะ หมุนเที่ยวมาเลย เอ้ย มันเกี่ยวอะไร ท้องไง ปลาเดี๋ยวหลังด้วย เกี่ยวหลัง เกี่ยวปาก เจอเด็กแว้นบุกไม่หยุดเลยปั้นเหยื่อไม่ทันแล้วกินจัดกินตลอดเลยกินต่อเนื่องเลยนะไซส์เนี้ยใหญ่กว่านี้หน่อย จริงๆ มาใหญ่กว่านี้แล้วแบบกินสัก5 นาทีกินอย่างนี้ก็ได้นะ นี่กินถี่มากไซส์เล็กเนี่ย ปั้นเหยื่อไม่ทันพอปั้นเลยครับเนี่ยปั้นไม่ทันแต่ตัวมันไม่ใหญ่ครับ เดี๋ยวเราให้คุณ อุ้ยเธอคันแรกทำไมเขาต้องตื่นเต้นตกใจด้วยเนี่ย แค่ต่อปล่อยมันไปก่อน เตะอะไรคว่ำล้มล่วงหมด เด็กแว้นถล่มเฮ้ยตัวนี้ดีใหญ่เลย เอ้ยตัวใหญ่ไหม น่าจะใหญ่นิดนึงปลาตะเพียนว่ะ ปลาตะเพียนเนาะ ว้าวสวยอยู่ เอ้ยไซส์ดีอยู่นะ ไม่เล็กเลย ก็ให้มันสมกับที่เธอเตะขันโฟมกิ้งแล้วกัน อ้าวคันแรกนะคะนี่นะคะคันแรกก็ดึบนะคะ ติดไพ่ ใจเย็นๆครับ เดี๋ยวอันนี้ตีได้เลยไม่ต้องปั้นเหยียบ ตีต่อเลยคุณ ประหยัดเวลาไป มีปั้นเหยื่อคันวางตลอดเลย อุ้ยน่าจะไซส์ใหญ่ ไม่อยู่อ่ะ อยู่ไหม ไม่อยู่คันนี้ก็กิน โอ้โห มีตัวอยู่ไหมไซส์ดีเปล่า ดีกว่าปั้นเหยื่อยังไม่เสร็จสักคันมาตลอดเด็กแว้นบุก เด็กแว้นบุกอันนี้ยังนอนกองอยู่กับพื้น ปลานินนะคะ ไซส์3-4 นิ้ว ใช่มีเล็กบ้างใหญ่ เนี่ยคันตรงกลางก็ต่อตึ๊บใช่ อันนี้เด็กแว้นบุก ไม่หยุดเลยปั้นเหยียบอ่ะ นะคะ คุณเขานั่งทะเลาะกับปลานะคะ บอกตึ๊บอยู่ได้ไม่ยอมลากไปสักที คุณนั่งเฝ้าระวังไง ก็มันตอดไม่หยุดเลย ตัวมันไม่ตอดลุกอยู่ได้ไซส์มันไม่ใหญ่อ่ะ กินกันแบบว่าไม่ต้องให้พักเลยปั้นเหยื่อไม่หยุด ปั้นเหยื่อตลอดเลยครับมัน เนี่ยค่ะต่อเหยื่อเหลือก็ตีต่อได้เลยค่ะ เป็นไงคะ คันนั้นอะดึบหลายทีมากแล้วนะ ดูตัวดิ สายแว้นไงเฮ้ย คันเขานี่มันดึบอะ ตัวขนาดว่าทำไม มันนี่มาตั้งนานแล้วเล็บถือว่าตัวแค่นี้ โหตัวดีไหมเธอ ดีอะไรไม่อยู่ ไม่อยู่กระชากคันแรงมากเธอเร็วๆเอาอยู่ไหม ไม่อยู่ ของเขานะเนี่ย อันนี้ของเขาแม กินไม่ ว ติดกันเลย ปลานินนะครับ ไซส์นี้กินจัดมาก อื กินไม่ว่างนั่งนะปั้นเหยื่อ
มันติดบ้างไม่ติดบ้าง ไซส์ก็โอเคครับ ไม่ได้เล็กมากครับก็ประมาณนี้ครับ นี่ไม่เล็กมากเหรอคน นี่คือไม่เล็กมากนะคะคุณผู้ชมพันเหยื่อต่อไปเลยค่ะ คันไหนเนี่ยเมื่อกี้ อันนี้ไม่อยู่อ่ะกินแรงมากเลย ไม่อยู่เหรอ อยู่ไหม เราไม่ใส่ ตัวแค่ไหน กินก็สบายใจ ปลาปลาตะเพียน กินครับกินแล้วเบามาก ปลาตะเพียนมันก็กินแรงอยู่นะปกติ คุณคะ นี่ก็4:30แล้วครับสักพักก็อาจจะกลับแล้วเพราะว่าเสียงมีคน ตะโกนไล่คืมอยู่ ฝนจะมาแล้วครับ แต่ปลาก็กินอยู่เรื่อยๆกินตลอดเลยครับ แต่ว่าตัวไม่ใหญ่ครับ กินแบบตอดบ่อยมากเดี๋ยวตึ๊บแต่เหมือนตัวเล็กอะครับตอดหายปั้นเหยื่อตลอดเลยครับ แต่ว่าติดบ้างไม่ติดบ้าง เธอนี่ไงคันที่3อ่ะคันกลางอ่ะ ใช่มันก็ตอดไปอีกแล้วนะ อืม ตอดแล้วก็หายไปเลยครับอันนี้ยังไม่เจอตัวใหญ่เลยครับจะพักไม่รู้จะเจอหรือเปล่า คือถ้าตัวใหญ่ไม่มา จะไปแล้วนะ เพราะว่าฝนมันหึมมาแล้วนะคะนี่วัดเลยคำนี้แหละเมื่อกี้ที่มันตึ๊บอะอยู่ไหมพอมีไซส์ไหม ซ้ายฝ่ามือ ไซส์ฝ่ามืออีกแล้ว ฝ่ามือ2 นิ้ว ปลาเน้นนะคะ เดี๋ยวท้องเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวอยู่เลยเดี๋ยวปั้นเหนียวมากเลยครับเพราะปลาเล็กมันเยอะครับ ต้องปั้น ปั้นให้ หน่อย เหนียว ใช่ครับปลาเล็กแทะกินหมดนะครับ ครับ ไป3 นิ้ว 3 นิ้ว อยู่ตัวประมาณนี้ นับคลิปมันไปด้วยดิ4 นิ้วพอดี ตัวไม่โตมากครับ เหวี่ยงต่อไปเลยค่ะ ใช่กินเม็ดโฟมมันกินเม็ดโฟมเข้าไป อยู่ไหมเอาเลยชัวร์มีตัวไหมเอ้ยไม่ใช่มีไซส์ไหม สายเดิม ไซส์เดิมอยู่แล้ว3-4 นิ้วอะนะ ใช่ขนาดเท่าเดิม เมื่อไหร่เราจะเจอตัวใหญ่เนี่ย ช่วงนี้น้ำมันไม่ดีด้วยนะน้ำดำเลยอะ น้ำแดงไม่ใช่ว่าน้ำแดงมาครับ น้ำจะเน่า น้ำจะเน่าอ้าวอันนี้มันปลาตะเพียนเนี่ย ใช่ปลาเล็กๆอย่างนี้ครับตอดรวนเยอะ น้ำแดงไม่ใช่ว่าตกไอ้กรดนะ คือน้ำมันจะเน่านะคะ น้ำมันเสียแล้ว น้ำติดอะ อันนี้ต้องปั้นเหยื่อใหม่ใช่ไหมคุณ เหยื่อเกลี้ยงเลย อืม ลงไปนานแล้ว โอเคครับ อยู่เลย อยู่ไหมอุ้ยเธอเหมือนมันกำลังไล่มันเลยอ่ะ มันมืดมากเลยตรงนี้ ใช่เหมือนมัน ปลาก็กินเรียงคันเลยคันนู้นเมื่อกี้เพิ่งเบี่ยงเพิ่งกินที่มาอีกแล้วตัวขนาดเนี้ย นี่นะคะ มัน ตัว กลัว ตัวเด็กแว้นจริงๆค่ะ กวนมากเลยอะเนี่ย ทำไมไม่ไปเรียกพ่อกับแม่มาฮะปลานินอ่ะบอกพ่อกับแม่ตัวใหญ่ๆมากินเหยื่อมั้งเด้พ่อแม่ปล่อยลูกให้มากินเหยื่อเอ ตัว ง ใหญ่โดนเขาตกไปหมดแล้ว โดนเขาเหวี่ยงแหใช่ไหม คนเหวี่ยงแหกันได้ตัวใหญ่ๆนะตัวใหญ่มันไม่กินเรา อืม มันก็ไม่ใหญ่มากประมาณฝ่ามือ เพราะว่าถ้าไซส์เหมือนจะให้ปลาไซส์ตามปลาเขื่อนมันก็ไม่มีพวกไซส์โลใหญ่ๆนะครับ โอ้ยไม่ใช่หรอกมันไม่มีอยู่แล้วเนาะอย่างเงี้ย มันก็จะมีบ้างแต่มันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ น้อยตัว คุณสงสัยจะอยู่ไม่ถึง5:30 มันไล่มามากแล้ว มีตัวอยู่ไหม ตัวใหญ่แล้วนะหนัก หรอเร็วๆเธอฟ้ามันหึมมากเลย มันหมุนว่ะ ต
ติดท้องมาเด้ ตัวก็ได้อยู่นี่เลย เนาะอื เต็ม ม แก้มนะ ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่โอ้ฟ้าแบบมืดมากเลยตอนนี้ ใช่ค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมดูฟ้าฝั่งนู้นนะคะ มืดมากนี่คือกล้องมันเป็นกล้องแสงอย่างนี้มันก็เลยดูไม่ค่อยมืดนะไหนดูป้าหน่อยค่ะ แต่ถ้าเกิดมาเห็นตาเปล่านี่คือตอนนี้ฟ้ามืดมากค่ะคือตกแน่เอาจริงแล้วอะเธอคันกลาง ตอนนี้ปลามันตอดเยอะมากเดี๋ยวตึ๊บเดี๋ยวตึ๊บ ปลาตอดเยอะฝนก็ไล่ค่ะคุณผู้ชมมันจะกลับบ้านกันนะคะ เพราะว่าฝนได้ทำการไล่เราแล้วนะคะ โทรศัพท์ก็ร้อนจัด อากาศร้อนมากโทรศัพท์ร้อนจนเครื่องดับเลยอะค่ะ 2 รอบแล้วครับเมื่อกี้ก็วัดปลาขึ้นมาอีก นี่นะคะ ได้นะครับแป๊บนึง2 ชั่วโมงปลากินไอ้นี่อยู่ดีเหมือนกันครับ แต่ตัวเล็กจะเยอะครับตัวอย่างเงี้ย อ้าวคุณไม่ได้ปล่อยมันลง ปล่อย นะ ลงน้ำไม่ได้ หรอ ไซส์ก็อยู่ประมาณนี้ครับไซส์เล็ก นี่เราตกมาปล่อยใช่ไหมเนี่ย ๆก็ปล่อยเล็กๆเอาไปเล็กๆก็เล็กจัด อืม ให้มันไปโตก่อน ได้ได้เกือบ20 ตัวเหมือนกันครับแป๊บเดียวแต่มันกินเยอะนะกินบ่อยแต่ตัวมันเล็กครับมันก็วัดไม่ติดน้ำอากาศน้ำมันเอาปลาร้อนครับ ได้ยินเสียง ไปนะครับแค่นี้ ไปนะคะงั้นเดี๋ยวเรา เจอกันหน้าครับ เราลาไปก่อนเลยกันนะครับ ครับ ไม่ไหวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะพอเก็บของเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขึ้นรถปุ๊บนะคะ ฝนก็ตกลงมาทันทีเลยค่ะ